ว่าไงศึกษากลับพี่ไหมมีรถนะเฮ้ยพวงอะไรไปไหนวะแท็กซี่ถึงผมจะเมาอย่างหมาแต่ออร่าผมจะกระจายนะว้าวแค่เมาไม่ขับกับแท็กซี่นั่นเองไปลุง